นี่ครับเจอทางออกแล้วครับไปสายสีเหลืองลาดพร้าวสถานีแรกวันนี้มีฝนตกลินครับให้ดูบรรยากาศเชื่อมต่อจาก BTS MRT ครับรถไฟฟ้าใต้ดินข้างบนเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับข้างล่างเป็นรัชดาพิเศษมีลิฟต์ขึ้นด้วยครับมีลิฟต์ขึ้นมีบันไดเลื่อนขึ้นครับดูกันยาวๆครับผมขึ้นมาแล้วครับสกายเทรนเยลโล่แล้วครับจอดเทเลอร์นี่แหละครับขึ้นมานี่สถานีต่อไปภาวนา next station ภาวนาผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวมรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้าตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ Attention please passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas MRT Yellow Line Corporation
ารโปรดทราบโปรดเลือกซื้อที่นั่งเด็กๆสตรีหนึ่งคันโดยอาจสังเกตได้จากศีรษะถึงที่นั่งขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention Please offer your seats the elderly, disabled, or other passengers who are in need. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่มีขีดขวางไม่มีประตูไม่มีขีดขวาง นั่งแท็กซี่มาแล้วก็ถึงเวลาก็นั่งแท็กซี่เลยแล้วก็ขับรถ ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเยลโรก็ EP 2 ก็จะไปต่อถึงสำโรงเลยครับคอยติดตามชม EP 2 ต่อนะครับ สวัสดีครับ